ผมนักเรียนนายร้อยเรื่องสะพ่วงชั้นปีที่1เลขที่22ตอนกไก่3ครับทัศนสัญญาณทางทหารท่าที่1เตรียมตัวท่าที่2รวมพลท่าที่3ข้าพเจ้าพร้อมท่านพร้อมหรือยังท่าที่4ไปข้างหน้าตามข้าพเจ้าท่าที่5มาหาข้าพเจ้าท่าที่6หยุดพักท่าที่7รูปขบวนแถวตอนท่าที่8กระจายกำลังท่าที่9โจมตีทางอากาศท่าที่10ข้าพเจ้าไม่เข้าใจท่าที่11ไม่เข้าใจคำสั่งในการปฏิบัติอย่างไรท่าที่12เพิ่มความเร็วท่าที่3เริ่มยิงท่าที่4หยุดยิงท่าที่15เลี้ยวซ้ายหรือขวาขณะเคลื่อนที่ท่าที่6เตรียมปฏิบัติการท่าที่17ติดดาบท่าที่18คุ้มครองกันของฝ่ายเราท่าที่19เลิกปฏิบัติการท่าที่20สัญญาเลิกยิงนิวเคลียร์ครับ